ปก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมาซ้อมเล่นสก๊อตเบสนะครับเนี่ยนี่ครับน้องแคปก็ไม่มีอะไรอีกแล้วก็มีผ้าปิดจมูกครับวันนี้มีโรคระบาดเจอด้วยนะครับโควิด -19 นะครับนี่น้องแคปก็เลยจะใส่ให้ผู้ชมนะครับถ้าใครอยากใส่ก็วันนี้ครับก็เล่นแบบนี้นะครับนี่คือแบบนี่คือเบรกนะครับไว้หยุดเวลาเราเหนื่อยก็นี่ครับทำความยกขาถอยหลังเพื่อนี่ค่ะแบบนี้ครับแล้วก็มองขวาด้วยครับแบบนี้นี่ครับนี่ครับแบบนี้ครับถ้าอยากเบรกหลังก็เบรกได้เหมือนกันนะครับนี่ครับถ้าใครอยากไปหน้าก็ไปได้เลยครับจมูกแบบนี้ครับนี่ผ้าปิดจมูกแล้วก็ไปให้พ่อที่ทำงานทำให้ได้เลยครับเสร็จปั่นเลยครับนี่เห็นไหมครับแล้วก็ผู้ชมครับนี่ต้องการเป็นชมรถกระบะครับนี่ครับแล้วก็มีผ้าปิดจมูกพ่อทำให้มาเองเลยครับดูนะนี่ก็ทำได้นะครับนี่ครับนี่ครับดูเห็นไหมครับนี่อ่ะเกือบดูท่านผู้ชมดูหมาท่านผู้ชมเนาะน้องแคปก็ต้องไปสอนเล่นหมาครับวันนี้ฉันจะออกกำลังกายให้แบบนี้ก็ใส่แบบ